เห็นควันขโมงอยู่ตอนนี้นะคะที่นาฬิกาไม่ใช่ว่าไฟไหม้นาฬิกาค่ะอันนี้ก็คือ steamer watch นั่นเองนะคะหรือเรียกกันว่า steam clock นะคะตั้งอยู่ที่ Gas Town ค่ะในดาวทาวน์แวนคูเวอร์ค่ะจากพอร์ตออฟแวนคูเวอร์หรือจุดจอดเรือเฟอร์รี่นะคะก็เดินไปทางสถานี Waterfront Station นะคะจากวันที่แอดมินมาถึงวันแรกนะคะเดินไปทางนั้นเลยค่ะถ้าหันหน้าเข้าหาสเตชันนะคะให้เดินไปทางขวามือถ้าหันหลังก็ให้เดินไปทางซ้ายมือนะคะไปจนเกือบสุดถนนเลยค่ะก็จะเป็นแก๊สทาวน์ส่วนถนนที่เห็นด้านหน้านะคะจากธงชาติเข้าไปข้างในนั้นก็คือดาวทาวน์นั่นเองนะคะวันนี้คนคึกคักมากเลยนะคะเนื่องจากที่นี่จะเป็นจุดจอดเรือสำราญค่ะไม่ว่าจะขึ้นหรือลงหรือไป阿拉斯ก้านะคะนอกจากที่ซีแอตเทิลแล้วก็ยังมาขึ้นตรงนี้ได้ด้วยนะคะและนี่คือสถานีสุดท้ายค่ะสถานี Waterfront นะคะตึกสีส้มๆซ้ายมือที่เห็นส่วนถนนขวามือนี้ก็คือถนนเดินเข้าไปในดาวทาวน์นะคะค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะแต่ก็ยังถือว่าบีซี่นะคะคึกคักทุกวันค่ะที่นี่บรรยากาศรอบๆก็จะมีคาเฟ่เยอะมากเลยนะคะทั้งคาเฟ่ทั้งร้านอาหารทั้งผับทั้งโชว์นะคะเธียเตอร์เต็มไปหมดเลยร้านขายซิวเนียร้านขายของฝากก็เยอะนะคะและซิวเนียเขาก็น่ารักด้วยนะคะเป็นพุชทอยนะคะแต่ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะสามารถเลือกเอาเลยจะเป็นหมีเป็นกวางเป็นอะไรก็คือเป็นลักษณะเป็นพุชทอยแล้วก็มีธงชาติแคนาดาและนี่ค่ะคือสตีมคล็อกค่ะเวลาถึงชั่วโมงนะคะนาฬิกาก็จะร้องเหมือนเสียงเรือนะคะแล้วก็จะมีควันขโมงออกมาแบบนี้ค่ะแล้วหลังจากดูสตีมคล็อกเสร็จนะคะแอดมินก็เดินเข้าไปดาวทาวน์ค่ะเพราะว่าสงสัยว่าคนส่วนใหญ่เขาไปช้อปปิ้งกันที่ไหนเวลาเขาจะซื้อของไปทำกับข้าวหรือซื้อเสื้อผ้าซื้อของใช้ครีมอะไรอย่างนี้นะคะสรุปว่าต้องเข้าไปในดาวทาวน์นะคะก็จะมี H-Mart เหมือนกับอเมริกาเลยนะคะมีพวก H&M ซีรีดิออนอะไรหลุยส์กุชชี่มีหมดเลยนะคะทุกอย่างเครื่องสำอางแบบ The Body Shop Occitane Sephora อะไรคือมีหมดเลยค่ะแต่ว่าต้องเข้าไปในห้างนะคะในตัวของดาวทาวน์ส่วนห้างก็จะอยู่ในตึกนะคะหรือแม้แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาก็จะอยู่ในตึกเหมือนกันเนื่องจากเป็นบิ๊กซิตี้นะคะน้องหมาก็จะไม่มีพาร์คให้เดินนะคะเขาจะต้องเดินตามถนนแล้วก็ฉี่ตามโคลนต้นไม้พาร์คก็จะมีแถวหน้าวอเตอร์ฟรอนต์นะคะที่เป็นพาร์คส่วนในดาวทาวน์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นตึกเป็นมิวเซียมเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะนี่ค่ะถนนเส้นนี้นะคะแกรนด์วิวสตรีทนะคะก็คือแหล่งไนท์ไลฟ์ปิดดึกนะคะผับบาร์ร้านอาหารปิดเที่ยงคืนตี 1 ตี 2บางที่ปิดตี 4ค่ะเห็นเวลาปิดใน Google Map เรารู้สึกว้าวมากเหมือนกรุงเทพบ้านเราเลยแล้วนี่ก็เป็นห้างของเขานะคะจะโลเคทในตึกแบบนี้ใครที่ขับรถมาก็ต้องเข้าไปจอดในตึกเหมือนสยามเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนไอคอนสยามที่เมืองไทยนะคะเข้าไปจอดข้างในตึกแล้วก็ขึ้นลิฟต์คอนเนคเข้าไปในส่วนของห้างมีฟู้ดคอร์ทมีของทั้งแบรนด์เนมและโนเนมขายเหมือนกันนะคะนี่ค่ะบรรยากาศส่วนรถไม่ติดเลยนะคะเพราะส่วนใหญ่คนจะใช้electric bus แล้วก็ BTS MRT นะคะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะแล้วก็ปั่นจักรยานกันส่วนมากค่ะทำให้ถนนนี้โล่งมากเลยรถไม่ติดเลยค่ะคือดีมากการบริหารจัดการการจราจรของเขานี่คือดีสุดๆเลยค่ะแต่ค่าที่จอดรถแพงมากเลยนะคะค่าที่จอดรถต่อวันประมาณ 45-65 แคนาดาดอลลาร์เลยนะคะทีนี้โชคดีที่แอดมินลงสนามบินแล้วก็ต่อรถไฟฟ้ามาที่โรงแรมนะคะเลยไม่ต้องได้เช่ารถมาจอดแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรับรถเช่าแล้วขับไปต่อที่สแควร์มิลแล้วก็วิสเลอร์กันต่อเลยนะคะเราจะไม่แผ่วเลยค่ะ
เดี๋ยวไปขึ้น Sea to Sky Gondola ไฮกิ้งที่ Channel 4 แล้วก็ไปไฮกิ้งที่ Joffrey Lake นะคะหรือหลายๆเทรลนะคะอาจจะเป็นแบ็คคอมก็ได้ค่ะเพราะว่าวิสเลอร์มีเทรลเกือบ20เทรลให้เลือกเดินเลยค่ะแล้วก็ยังมีฟาร์มม้าฟาร์มแกะมีที่เที่ยวเยอะมากมีน้ำตกเยอะมากกลับมาที่นี่กันต่อนะคะ Waterfront ค่ะนี่ค่ะจะเห็นว่านอกจากเรือสำราญนะคะเรือขนส่งสินค้าก็ยังมาจอดและกักเก็บสินค้าไว้ที่โกดังที่หน้า Waterfront ด้วยนะคะทำให้ที่นี่คึกคักมากเลยค่ะมีเรือสำราญของดิสนีย์ด้วยนะคะข้างบนมีสระว่ายน้ำใหญ่มากเด็กๆเยอะนะคะลงมาจากลำนี้นักท่องเที่ยวมาจากเอเชียเยอะมากค่ะลำนี้ค่ะเป็นเมืองที่สนุกสนานนะคะแล้วก็ผู้คนก็ทักทายคุยกันอย่างกับรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะใครที่จูงหมามานี่เขาก็ให้เพทหมาเขาด้วยนะคะใจดีกันมากเลยคนที่นี่นี่เป็นบรรยากาศพวกร้านซิวเนียร์สตอร์ร้านขายของฝากนะคะราคาก็ไม่แพงค่ะแมกเนตติดตู้เย็นราวๆ4 ถึง 7 แคนาดาดอลลาร์นะคะและนี่ก็เป็นหน้า Waterfront Train Station นะคะรถไฟที่นี่วิ่งเร็วมากเลยจากสนามบินเข้าเมืองแค่30 นาทีนะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะกับ Walk Seaworld ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night